วันนี้ผมชัดผมรักผมรอวันไหนผมท้อผมพอผมลาพี่ก็ดีวะกันเนอร์ดีวะพี่ฮาดีวะปาร์ตี้ดีวะไม่ล้างหรอกคนดีไม่หาแสนดีของเธอเถอะทารกกันในวันนั้นน่ะคือนรกกันในวันนี้รายการคนอวดเพียนกกุ้มเหลียอวดฟอร์มช่างบ้านชายอเมริกันพาเธอไปล่องประดังเดชาเริ่มแล้วค่ะ